แต่ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหมพี่โนครับเคยเจออย่างนี้ไหมครับเคยแต่มันหักต้นนี้เนี่ยแต่มันหักมาทางนี้อ๋อปีที่แล้วอะแต่มันหักแล้วไฟก็ดับด้วยแล้วก็วันนี้ก็ตกอีกเกือบครึ่งวันนะฝนปกติทางแม่ริมนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องลมแรงเรื่องลูกเห็บนะครับแรงทีนี้ฟ้าแรงดอกคูณอะอืม